สวัสดีค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1วันนี้เราเรียนรายวิชาภาษาไทยเรื่องฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกเรามาดูคำคล้องจองนะคะที่เราเคยเรียนมาแล้วใจใสฉันกันพี่สีน้องของแบ่งปันการกินน้องของคำถามนะคะที่เราเรียนมาแล้วนะคะเพลงกล่อมเด็กที่เรียนมาได้แก่เนื้อเจ้าเนื้ออ่อนกุ๊กกุ๊กไก่สัตว์ต่างๆและจำจี้มะเขือเปราะเรื่องที่เราได้อ่านนะคะได้เรียนมาแล้วก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะบทร้องเล่นมีประโยชน์ต่อเราในด้านใดบ้างคะตั้งแต่เราเจ้าเนื้ออ่อนมะเขือเปราะจำจี้มะเขือเปราะแล้วก็สัตว์ต่างๆนักเรียนได้รู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะรู้ก็คือนักเรียนได้รู้ว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกมันยิ่งใหญ่มากและแม่ก็รักเรามากทำทุกอย่างให้กับเราใช่ไหมคะนี่คือบทกลอนที่นักเรียนได้เรียนมานะคะและที่สำคัญก็คือนักเรียนรู้สึกสนุกไหมคะสนุกมากเลยต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับฝนตกแดดออกเป็นอย่างไรแล้วก็ครูมีบทอาขยานฝนตกแดดออกให้นักเรียนสามารถที่จะอ่านตามได้นะคะเชิญรับครูโหลดมาจาก YouTube นะคะขอขอบคุณจาก YouTube เพื่อการเรียนการสอนเท่านั้นนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจโหผินบินไปไม่รู้หนทางไปพบมะพร้าวนกหนาวครวญครางพี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวันฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อนพอหายเหนื่อยอ่อนบินจรพายพันขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกันน้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณครูจะอ่านบทอาขยานให้นักฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจโผผินบินไปไม่รู้หนทางไปพบมะพร้าวนกหนาวครวญครามพี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวันนกได้โผบินนะคะฝนตกแดดออกนกก็ได้บินไปแล้วก็ตัวเปียกนะคะก็เลยต้องการที่พักพิงโดยการไปเกาะที่ต้นมะพร้าวนะคะเพื่อพักพิงเพื่อการบินต่อไปอาจจะเหนื่อยนะคะฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อนขอหายเหนื่อยอ่อนบินจรผายพักขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกันน้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณฝ
ครวญครามเป็นคำศัพท์นะคะ ใจกว้าง บุญคุณ บินจร ผายพัก ผูกพันคำคล้องจองคำว่า ผินกับบิน ซัก พัก ใจกับไป ใจกับไป หายกับผาย แดกออกนกกระจองที่มีสระเดียวกันนะคะนิจรหายสระอานะคะ ใจกับไปสระไอไม้มาลาย ออกกับจอกนะคะ ต่อไปค่ะ มะพร้าวนกหนาวพราวกับหนาวนะคะ เป็นสระเดียวกันสระอาหอโนพอรออาวพราวนะคะ ต่อไปหนทางครวญครามครามกับทางนะคะสระเดียวกันสระอาเหนื่อยอ่อนบินจรอ่อนกับจรนะคะจอรจรนะคะเวลาสะกดมะพร้าวพร้าวกับคราวสระเดียวกันช่วยกันกันกับพันเป็นสระเดียวกันนะคะนี่คือคำคล้องจองต่อไปค่ะคำถามนะคะตัวละครของบทอาขยานคือใครก็จะมีนกกระจอกกับมะพร้าวสองทำไมนกกระจอกถึงเหนื่อยคะเพราะว่าวันนั้นฝนตกแดดออกเหนื่อยกับการบินขนก็เลยเปียกแล้วก็นกกระจอกก็เลยไปพักเหนื่อยที่ต้นมะพร้าวนะคะนกกระจอกขอบใจใครคะขอบใจต้นมะพร้าวที่ให้ที่พักพิงนะคะก็คือนกได้บินไปเกาะที่ต้นมะพร้าวเพื่อหลบฝนนะคะนี่คือต้นมะพร้าวได้ช่วยนกให้หายเหนื่อยจากการบินแล้วก็ทำให้นกปลอดภัยถ้านักเรียนเป็นนกกระจอกจะตอบแทนบุญคุณพี่มะพร้าวอย่างไรยื่นน้ำใจคือการขอบคุณหรือขอบใจกับพี่มะพร้าวนะคะไม่ว่าใครจะทำอะไรให้กับเราก็คือได้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเราเราก็ต้องรู้จักคำว่าขอบคุณหรือขอบใจเป็นการแสดงน้ำใจนะคะเมื่อมีคนให้เราก็ต้องตอบรับด้วยการขอบคุณถือว่าเรานั้นเป็นเด็กดีแล้วก็มีมารยาทดีด้วยนะคะต่อไปเป็นหาคำคล้องจองและคัดลายมือบทอาขยานฝนตกแดดออกนะคะให้นักเรียนหาคำคล้องจองนะคะหาคำคล้องจองวงกลมได้เลยหรือขีดเส้นก็ได้นะคะอย่างเช่นคำว่าผินกับบินไปกับใจหาเท่าที่ได้นะคะมะพร้าวกับหนาวมะพร้าวกับกว้างอะไรอีกพักกับอะไรฮะกับซักก็ได้เหมือนกันนะคะลองหาดูนะคะต่อไปให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดบทอาขยานฝนตกแดดออกนะคะให้นักเรียนเขียนให้สวยงามนะคะไปสรุปบทเรียนฝนตกแดดออกความมีน้ำใจและการอยู่ร่วมกันโดยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือสิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตด้วยการพึ่งพาอาศัยกันนะคะเหมือนกับเราต้องเกื้อกูลแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเหมือนเพื่อนกับเพื่อนเราก็ต้องหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเพื่อนเมื่อเพื่อนขอยืมยางลบเราก็หยิบยื่นถือว่าเรามีน้ำใจกับเพื่อนด้วยกันนะคะวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ